ในดินแดนที่หนาวเย็นทางตอนเหนือของมินนิโซตามีเรื่องราวอันน่าทึ่งของฝูงหมาป่าที่ยังไม่สูญพันธุ์ท่ามกลางการไล่ล่าเพื่อกำจัดที่เกิดขึ้นทั่วอเมริกาพวกมันยังคงยืนหยัดอยู่ในอุทยานแห่งชาติ Voyagers มาตลอดด้วยความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่งพวกมันไม่เพียงเอาชีวิตรอดแต่ยังพัฒนาพฤติกรรมที่ไม่เหมือนใครทั้งการจับปลาการล่าบีเวอร์และการอยู่ร่วมกันเป็นฝูงขนาดเล็กจนกลายเป็นประชากรหมาป่าที่มีความหนาแน่นสูงที่สุดในโลกนี่คือเรื่องราวของหมาป่าแห่ง Voyagers สัตว์แห่งตำนานที่ไม่เคยสูญหาย1. จุดเริ่มต้นอันยิ่งใหญ่ท่ามกลางอุทยานแห่งชาติทั้งหมดในสหรัฐอเมริกามีเพียงแห่งเดียวที่ประชากรหมาป่าไม่เคยสูญหายไปเลยนั่นคืออุทยานแห่งชาติ Voyagers ดินแดนป่าโบเรียลอันกว้างใหญ่ทางตอนเหนือของรัฐมินนิโซตาที่ซึ่งพวกมันได้อาศัยอยู่มาตลอดแม้ในช่วงที่มีการไล่ล่าเพื่อกำจัดหมาป่าครั้งใหญ่ทั่วประเทศภูมิประเทศของ Voyagers เป็นเหมือนป้อมปราการธรรมชาติด้วยพื้นที่กว่า350ตารางไมล์ที่เต็มไปด้วยทะเลสาบขนาดเล็กและกลางผืนป่าผลัดใบและป่าสนพื้นที่ชุ่มน้ำและสระน้ำที่เกิดจากเหล่าบีเวอร์ความห่างไกลและภูมิประเทศที่ยากลำบากนี้เองที่ช่วยปกป้องหมาป่าจากการคุกคามของมนุษย์ที่นี่ยังมีอาณาเขตติดกับประเทศแคนาดาซึ่งมีผืนป่าต่อเนื่องไปจนถึงอ่าวฮัดสันทำให้ประชากรหมาป่าสามารถเคลื่อนย้ายข้ามพรมแดนได้อย่างอิสระโทมัสเกเบิลนักชีววิทยาและหัวหน้าโครงการวิจัยหมาป่า Voyagers กล่าวว่านี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ประชากรหมาป่าที่นี่ไม่เคยสูญหายและยังคงแข็งแกร่งมาจนถึงปัจจุบัน 2. นักล่าที่แตกต่างในพื้นที่เล็กๆแห่งนี้มีประชากรหมาป่าอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นที่สุดในโลกด้วยจำนวน60ตัวต่อพื้นที่ 1,000 ตารางกิโลเมตรซึ่งเป็นความหนาแน่นที่สูงที่สุดเท่าที่มีการบันทึกไว้ในวงการวิทยาศาสตร์และสิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่จำนวนแต่ว่าเป็นพฤติกรรมที่แตกต่างจากหมาป่าในที่อื่นๆหมาป่าที่นี่มีขนาดเล็กกว่าญาติของพวกมันที่เยลโลว์สโตนอย่างเห็นได้ชัดโดยมีน้ำหนักเฉลี่ยเพียง60ปอนด์เทียบกับ 90-100 ปอนด์ของหมาป่าในเยลโลว์สโตนพวกมันอยู่กันเป็นฝูงเล็กๆที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกๆเท่านั้นต่างจากฝูงใหญ่ที่มีโครงสร้างสังคมซับซ้อนในแหล่งอื่นซึ่งความแตกต่างนี้อาจจะเป็นผลมาจากการปรับตัวให้เข้ากับการล่าเหยื่อขนาดเล็กอย่างบีเวอร์ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นพวกมันพัฒนาทักษะการจับปลาในลำธารน้ำจืดซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เคยมีการบันทึกมาก่อนในหมาป่าแหล่งอื่นๆแม้จะเคยมีรายงานว่าหมาป่าในแถบตะวันตกเฉียงเหนือจับปลาแซลมอนในฤดูวางไข่แต่การจับปลาน้ำจืดของหมาป่า Voyagers เป็นปรากฏการณ์ที่พิเศษและแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่งการศึกษาล่าสุดพบว่าหมาป่าที่นี่ใช้เวลาถึง 56-83% ของการล่าในช่วงกลางฤดูร้อนเพื่อหาผลไม้ป่าแสดงให้เห็นว่าพวกมันไม่ได้เป็นเพียงนักล่าแต่ยังเป็นนักเก็บเกี่ยวผลผลิตจากธรรมชาติที่ชาญฉลาดการปรับตัวนี้ช่วยให้พวกมันอยู่รอดในช่วงที่เหยื่อหายากและยังช่วยลดการปะทะกับมนุษย์ 3. การเดินทางของผู้โดดเดี่ยวคำว่าหมาป่าเดียวดายอาจจะเป็นคำกล่าวในแง่ลบหากเป็นการใช้ชีวิตในสังคมมนุษย์แต่สำหรับหมาป่าและความเป็นจริงการแยกตัวออกจากฝูงเป็นกระบวนการสำคัญตามธรรมชาติที่เรียกว่าการกระจายตัวหรือ dispersal นักวิจัยประเมินว่าประมาณ 15-20% ของประชากรหมาป่าจะเป็นหมาป่าเดียวดายส่วนใหญ่มีอายุระหว่าง 1-3 ปีที่ออกเดินทางเพื่อหาอาณาเขตและคู่ครองใหม่ตัวอย่างที่น่าทึ่งคือการเดินทางของหมาป่า V057 ที่เดินทางจากอุทยาน Voyagers ไปทางเหนือถึง Red Lake ในรัฐออนแทรีโอเป็นระยะทางไกลหลายร้อยกิโลเมตรอีกเรื่องราวที่น่าสนใจคือหมาป่า V052 หรือที่รู้จักในภายหลังว่า P3S ที่หายไปนานถึง 5 ปีก่อนจะถูกพบอีกครั้งในฐานะแม่หมาป่าผู้นำของฝูง Bluebird Lakeแม้ว่ามันจะจบชีวิตลงด้วยการต่อสู้กับฝูงหมาป่าคู่แข่งแต่เรื่องราวของแม่หมาป่าตัวนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการกระจายตัวที่ช่วยรักษาความหลากหลายทางพันธุกรรมของประชากรหมาป่าเอาไว้ 4. ความท้าทายแห่งการอยู่ร่วมความขัดแย้งระหว่างมนุษย์และหมาป่าปรากฏชัดที่สุดในกรณีของฟาร์มของเวสต์จอห์นสันฟาร์มวัวขนาด 1,600 เอเคอร์ที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในเขตที่อยู่อาศัยของหมาป่าและถูกล้อมรอบด้วยฝูงหมาป่าถึง5ฝูง
ทุกฤดูใบไม้ผลิจอห์นสันจะสูญเสียลูกวัวให้กับหมาป่าหลังคลอดส่งผลให้ต้องมีการกำจัดหมาป่าที่เป็นปัญหาออกไปทุกปีแต่การแก้ไขปัญหาที่น่าสนใจเกิดขึ้นเมื่อทีมนักวิจัยร่วมมือกับจอห์นสันในการสร้างรั้วป้องกันหมาป่าความยาว 7.5 ไมล์แม้จะมีค่าใช้จ่ายสูงถึง $70,000 แต่ก็คุ้มค่าเมื่อเทียบกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นทุกปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมวิจัยได้รับความช่วยเหลือจากหมาป่าศูนย์ 4D ที่พยายามหาช่องทางเข้าฟาร์มอย่างไม่ลดละหมาป่าตัวนี้สวมปลอกคอ GPS ทำให้ทีมวิจัยสามารถติดตามและอุดช่องโหว่ของรั้วได้อย่างมีประสิทธิภาพเปรียบเสมือนมันคือแฮกเกอร์ที่ช่วยทดสอบระบบรักษาความปลอดภัยจนในที่สุดในปี 2024 จอห์นสันก็สามารถเลี้ยงลูกวัว 192 ตัวได้อย่างปลอดภัยโดยไม่สูญเสียให้กับหมาป่าแม้แต่ตัวเดียวนับเป็นความสำเร็จครั้งแรกในรอบ 2 ทศวรรษขณะที่ในยุคโซเชียลมีเดียภาพและคลิปวิดีโอจากกล้องติดตามตัวนั้นได้สร้างทั้งความเข้าใจและความเข้าใจผิดเกี่ยวกับหมาป่าไปพร้อมๆกันขณะที่บางคนมองว่าจำนวนหมาป่าเพิ่มขึ้นจากภาพที่เห็นแต่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ชี้ว่าประชากรของพวกมันนั้นคงที่เพียงแต่เราสามารถติดตามพวกมันได้ง่ายขึ้นผ่านเทคโนโลยี 5. อนาคตที่ต้องร่วมกันสร้างโครงการวิจัยหมาป่า Voyagers ที่เริ่มต้นในปี 2015 ได้เปิดเผยความลับมากมายเกี่ยวกับชีวิตของหมาป่าโดยเฉพาะพฤติกรรมในช่วงฤดูร้อนที่ไม่เคยมีการศึกษามาก่อนการติดตามด้วยปลอกคอ GPS และกล้องติดตามตัวกว่า 350 ตัวทั่วพื้นที่ทำให้เราเข้าใจวิถีชีวิตของพวกมันมากยิ่งขึ้นสตีฟ วินเดลส์นักชีววิทยาของอุทยานกล่าวว่าอุทยานแห่งชาติเปรียบเสมือนห้องปฏิบัติการธรรมชาติที่ช่วยให้เราเข้าใจคุณค่าของพื้นที่คุ้มครองงานวิจัยของโครงการหมาป่า Voyagers ช่วยให้เข้าใจนิเวศวิทยาและพฤติกรรมของหมาป่าและยังดึงดูดความสนใจของผู้รักธรรมชาติจากทั่วโลกความสำเร็จในการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และหมาป่าที่ Voyagers กำลังกลายเป็นต้นแบบสำหรับพื้นที่อื่นๆแสดงให้เห็นว่าการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลเป็นไปได้ด้วยความเข้าใจการปรับตัวและนวัตกรรมที่เหมาะสมเรื่องราวของหมาป่าแห่ง Voyagers จึงไม่ใช่แค่เพียงตำนานในอดีตแต่เป็นความหวังสำหรับอนาคตของการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และสัตว์ป่า